ข้ออะไรกันแล้วเหลือข้อ7ข้อเดียวต้องเฉลยแล้วละมั้งเอาข้อง่ายๆก่อนข้อง่ายๆขำๆข้อ2ตอบอะไรครับ30 for sure อยู่แล้วเพราะว่าทฤษฎีบอกแล้วเนาะว่ามันลากมาตั้งฉากแบบนี้แสดงว่าด้านนี้กับด้านนี้ยาวเท่ากันแน่นอนใช่ไหมนะครับงั้นก็แสดงว่าใช้พีทาโกรัสครับหาได้ยาวเท่าไหร่ครับ AC ยาว15เพราะฉะนั้น CB ก็ต้องยาว15ด้วยก็เลยรวมกันแล้วได้30นะครับก็ตอบ30ต่อไปอันนี้โจทย์อยากได้ x ก็พีทาโกรัสอีกครับมันลากมาตั้งฉากแสดงว่าตรงนี้กับตรงนี้เท่ากัน CB ยาวเท่าไหร่ครับในรูป12งั้นจบแล้วครับต้อง13จาก3เหลี่ยมที่เราจำได้5 12 13รูปนี้เท่าไหร่นะ x เท่ากับ32ถูกไหมเนี่ยอันนี้ลากมาแล้วมันต้องแบ่งครึ่งนะครับอันนี้ลากมาแล้วก็ต้องแบ่งครึ่งเหมือนกันนี้ยาวเท่ากันแล้วไงฮะโจทย์อยากได้ว่า x ยาวเท่าใดยังไงเราจะไปเชื่อมโยงกับ x ยังไงครับฮะแบ่งครึ่ง CD แบ่งครึ่ง CD แล้วยังไงฮะก็ CE เป็น12ก็ต้อง C อะไรนะ CE เป็น12 CD เป็น24ไม่หรอ CE อ๋อ CE 12แล้วก็หา PO ได้ PO EO ยาว16รู้ได้ไงฮะ16เสร็จแล้วยังไงต่อแล้วก็เราก็จะหา OF OF ยาวเท่าไหร่OF ยาว12แล้วก็ลาก OB ครับลาก OB ลากมาได้20ครับรู้ได้ไงฮะก็จบแล้วคุณก็ได้ FB ยาว16ก็คูณ2ก็ต้องได้ AB ยาว32ตอบนะครับแม่เก่งเหลือเกินทฤษฎีง่ายไงต่อไปข้อ5นะครับข้อ5ตอบเท่าไหร่ครับข้อ5 x เท่ากับ13คิดยังไงครับอันดับแรกก็ OF เท่ากับ5อันนี้OF เท่ากับ5แล้วก็รู้ได้ไงฮะว่าเท่ากับ5ก็มันแบ่งครึ่งพอดีครับ OF 5ฮะรู้ได้ไงว่ามันแบ่งครึ่งพอดีป่ะจุดศูนย์กลางรู้ว่าจุดศูนย์กลางแต่ว่ามันจำเป็นด้วยหรอมันต้องจาก O ลากมา F กับ O ไป E มันเท่ากันนะโจทย์ไม่ได้พูดนี่24เท่ากันทำไมมันมีคนมาช่วยเราด้วยวะมันต้องเป็นคนอธิบายเองสิเพื่อนกันคือมัน24เท่ากันมันเลยสมมาตรกันพูดง่ายๆก็คือลากยังไงก็ต้องเท่าเพราะว่าขอดมันยาวเท่ากันงั้นจะแสดงว่าไอ้อันเนี้ยมันต้องเท่ากันหมดเลยครับ12ยาว5โจทย์อยากได้อะไรนะอยากได้ x จบไหมล่ะจบ13ใช่ไหมแล้วก็5ใช่ไหม5 12 13ไง x ก็คือ13จบง่ายเนาะข้อ6
40ครับ 40 ทุกคนเลยไหมครับ นะครับ มีใครไม่ได้คนไกลคิดยังไงเนี่ยอันเนี้ย40เนี่ยเริ่มไงฮะ หลังจากนั้นหรอ อันนี้กับอันนี้ยาวเท่ากันอ่ะต้องลากเส้นอะไรเพิ่มเติมไหมฮัลโหลลากเส้นอะไรเพิ่มเติมป่ะ นะ มันไม่มีสามเหลี่ยมเลยเนี่ยตรงเนี้ยลากซะหน่อยดีกว่า โอ้ยหน้าที่เหนียวกระลืม เก่งไงเก่งหมายถึงผมนะไม่ได้หมายถึงคุณก็เลยตรงกันแล้วไงต่อฮะ แล้วก็คิดคำตอบมาเลยครับ พูดไปเรื่อยอะ ก็ อันนั้นนะรู้ครับว่ามันต้องคิดคำตอบออกมาเลย ได้24ครับ ตรงไหนCE ครับ CE 24เพราะว่า เพราะว่าแบ่งครึ่งครับ เออ อันนี้ก็ อันนั้นได้7แล้วก็อีกฝั่งหนึงก็25ครับ 24ตรงนี้25แล้วก็ แล้วก็ อีนี้ก็ต้อง25ด้วยป่ะ ใช่แล้วครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นนั่นแหละครับ รัศมี เพราะฉะนั้นก็จบแล้ว25 15งั้น AF ยาวเท่าไหร่ AF ยาว20เพราะฉะนั้นเบิ้ล2ด้านก็ต้อง AB ก็เลยต้องยาว40จบ ต่อไปข้อ7 คิดไม่ได้ ดี มันต้องมีข้อกันเต็มบ้าง ข้อ7ใครได้บ้างครับ ไม่ได้เลยเหรอ ไม่มีใครได้เลยเหรอ พี่พลอยได้ไหมฮะ พี่พลอยพีทได้แล้วข้อนี้แซวเล่นทำไง ทำไง แบ่งครึ่ง12นะครับ แบ่งครึ่ง12ก็คือเป็น6กับ6อ่ะ เอาเพื่อความสบายใจ แล้วไงต่อครับ OB ได้3ครับ OB ไม่รู้อ่ะ ผมให้ตรงนี้เป็น x ก่อน ตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรฮะ ที่เหลือ x ลบ12 12ลบ x ดีเบือกมันจะ x ลบ12แล้วไง x มันคืออันนั้น มันไม่ใช่ทั้งหมด ถ้าทั้งหมดเป็น x อะเป็น12ลบ x เป็น x ลบ12แต่อันเนี้ยทั้งหมดมัน12ไงทันเปล่าได้แล้วเนี่ย พูดแบบคำพูดคุณเลยพี่แบงค์ใหญ่ แล้วก็หาคำตอบมาเลยครับ หาไงครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือแล้วก็หาคำตอบมาได้เลยครับ หาไงครับ AQ มันเท่ากับ QC ป่ะครับ AQ มันได้กว่า QC ไหม ตรงไหนคิด กูเห็นแต่ O มันเป็นรัศมีไหมล่ะ เป็นครับ ตอบตัวเองไหม ไม่ต้องถามผมหรอก เนี่ยถ้าผมแรงเงานะ คุณพิจารณาอีสามเหลี่ยมรูปเนี้ย กะ มีคนได้ละ 7.5 ถูก ใช่เพราะว่าผมกำหนดตัวแปรให้ไงก็เลยได้หมดละ ก็สามเหลี่ยมรูปที่ผมระบายสีอะครับพีทาโกรัสดิ x กำลัง2เท่ากับอะไร6กำลัง2บวกใคร 12ทั้งลบ x กำลัง2 แก้ดิ แก้พอไปห้องน้ำ แก้ดิ แต่ช่วง เอ้าโอ้โห ไอเนต้าเป็นไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวที่เรา
ที่หลวงอาจารย์ กลับมากลับมา ที่เดิม เออมันเป็นขบวนการ เอาทิ้งถังขยะนะฮะ ได้ครับ 7 2 งานก็เป็นอันนี้อะไรเออนั่นแหละ มันหมักแล้ว อย่างนี้เลยนะ ก็มี อันนี้เอ็กมันอยู่ เด็กก็ตัดทิ้งเลยเด็กกำลังสองก็ตัดทิ้งเลยเพราะว่ามันไม่บวก อันนี้ลอง เราเหลือ140กับ14เอง อ๋อ ลงยี่สิบบ วกเอ็ก แล้วในก็ต้องการ24ปกติเท่ากับ144ก็เสร็จ24 ไม่หก คุณได้เอ็กลบ2 3เอ็ก ต่อไอ้เจ้ากับ มันได้เอ็กลบที่2ของมันคือการลบ2 เหลือ12 ถูกสองพวกมันเลย นี่ไง สรุปนี้ยังแก้ x ไม่ได้อีกเหรอครับ มันเป็นวง เอ็กแค่2ไม่ใช่2เอ็ก คุณประสาทปะเนี่ยทำไมคุณแก้ x ไม่ได้เราอ่ะทำมานะ ไม่รอนะ หน้ากำลัง ฮัลโหล เร็วช่วยกันหน้ากำลัง ได้144 ถูกเปล่าลบ2หน้าหลังได้อะไร 24x ป่ะ บวกเอ็กกำลัง นี่แล้ว x กำลัง 2มันมี2ฝั่งอ่ะ มันก็ตัดไหม เออ แล้วทำไมมันถึงแก้ x ไม่ได้เนี่ย มออะไรแล้วฮะ ม3ครับ นึกนานจังดูท่าจะต้องลงไปม1แล้วมั้งแก้ x ไม่ได้เนี่ย x เท่าไหร่ 7.5 ไปแก้เอง ตายแล้วนี่นั่งรอต้องนานแบบเฮ้ยจนจะหลับอยู่แล้วเนี่ย โอ้โหแบบคุณยังไม่ได้เลยอ่ะ
ข้อ8ครับผม ตอบเท่าไหร่8 4.5เหรอ x เนี่ยนะ 4.5 ผิด แปดอะครับ 5 ก็ผิด สองแปด 8 ก็ผิด สอง 2 ถูก ไม่ดี คิดไงฮะ2เนี่ยลากเส้นเพิ่มไหม ลาก ลาก ไม่ต้องลากครับข้อนี้ ไม่ต้องลากทำได้เลย ลากไปได้ ไม่ต้องลากก็ทำไงฮะ แน่ๆนะมันแบ่งอันนี้ อย่างละ6มันแบ่งอันนี้อย่างละ8ถูกไหมยังไงครับ OE ยาวเท่าไหร่ หก OE ต้องยาว6หาได้ไงพีทาโกรัสถูกไหมทันไหมเนี่ยคนอื่น OE คือยาวจากตรงนี้ถึงตรงเนี้ย ยาว6ใช่ไหมครับ แล้วหาตรงไหนได้อีกครับอีโอเอฟ OF เท่าไหร่ครับ แปด หาไง ที่เรานะ พีทาโกรัสรูปไหนอ่ะ ก็เอซีเอฟโอซีเอฟ อ๋อแสดงว่าต้องลากเส้นเพิ่ม อ๋อ ใช่ไหม ถ้าผมลาก ลากนี่ลากนี้ คือลากอันนี้ให้เป็นสามเหลี่ยม มันก็รู้ว่ายาวเท่ากับ10เหมือนกันไอ้เส้นสีเหลืองในยยาว10เพราะมันเป็นรัศมีไงใช่ไหมรัศมีคือ10เพราะฉะนั้นมันก็จะหาความยาวตรงนี้ได้จากพีทาโกรัสยาวเท่าไหร่ครับ8จบแล้วเพราะฉะนั้น x ก็คือเอา8ลบ6ได้2ตอบคำตอบดูแบบชิลดีเนาะหัวข้อนี้มันไม่ยากเพราะว่ามันไม่ได้ไปสัมพันธ์อะไรกับอันอื่นไงมันเหมือนแบบมันโดดอ่ะมันใช้ทฤษฎีอันเดียวนะก็เลยจุ่มจิ๋มง่ายๆข้อ9ตอบเท่าไหร่ครับข้อ9 10หมดเลยเหรอทุกคนเลยเซนต้าได้เท่าไหร่ครับ60คนอื่นๆพี่พลอยก็60คุณไกได้ไหมฮะง่วงเหรอคุณไกไม่ได้เหรอคุณไกครับ คิดยังไงครับ60วาดรูปไหมมันต้องลากแน่ๆเลยใช่ป่ะลากเส้นมาลากเส้นเดียวกับผมไหมที่ลากอ่ะแล้วไงต่อครับมันก็ต้องแบ่งเท่ากันนะเนี่ยแล้วไงต่อ โอเอเป็น34 OA เป็น34มาไงวะ เป็นรัศมี 34เป็นรัศมีใช่ก็คือตรงนี้34นะแล้ว OC 16เพราะนั้น AC หาได้ปะ AC เท่าไหร่ครับ30เพราะฉะนั้น x ก็คือเบิ้ล30คูณ2จบ60ตอบชิวเลยเห็นไหมง่ายนะฮะผ่านข้อ10ทันไหมเนี่ยจดทันไหมเนี่ยคนไม่ทำคนไกลรู้เรื่องไหมเนี่ยข้อ10 26ถูกไหมเนี่ยต้องการ x x ได้ผมยังหาไม่เจอเลยเนี่ยไม่มัน26ผิดว่ะ14ถูกเอาละ26ไม่ถูกนะครับลากเส้นอีกแล้ว ให้เป็นสามเหลี่ยมพี่พลอยลากเส้นนี้ไหมเหมือนกันเลยแล้วไงต่อครับลากแล้ว AQ เป็น13 AQ เป็น13เพราะ รัศมี รัศมีเพราะมันพูดว่าเส้นผ่านศูนย์กลางมัน26
แล้วเนต้าได้14ป่ะคำตอบอ่ะ ไม่ได้ อ่ะ13แล้วไงต่อครับ แล้วก็โอเอเป็น15 ฮะ โอเอเป็น15 OA เป็น15ใช่ แล้ว ข้างล่างก็ต้องเป็น14ครับ ข้างล่างคือตรงไหนฮะ โอคิวครับ OQ เหรอ ทำไมอ่ะ บ้าเปล่ามันได้เร็วอะไรขนาดนั้น มันไม่ใช่มุมฉาก ทำไงครับพี่พลอย อ๋อ AC เป็น12 AC เป็น12คุณต้องหา AC ก่อน ใช่เปล่า AC อะยาว12หามาไงฮะ AC 24 ใช่24 หาร 2 ครับ ทันปะเพราะว่ามันแบ่งครึ่งไง ตรงเนี้ยมันเป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้น AC ตรงเนี้ยต้องยาว12แล้วถ้าเกิดคุณรู้ AC ยาว12ปุ๊บจบ ก็คือคุณจะหาOC ได้ คุณจะหา OC กับหา CQ ได้ครับ ทันไหมเนี่ย ก็คือพีทาโกรัสอะนะครับ แล้วก็ CQ หามา2อันแล้วเอามาบวกกันก็จะได้ความยาวนะครับ OQ 2อันเนี้ยจะได้เป็น OQ บวกกันนะ OC เท่าไหร่ครับผม OC ได้9 CQ 5บวกกันก็ได้ จบ ตอบ ใครไม่ทัน มันมีคิดนานกว่านี้แล้วครับ อันนี้ก็เร็วสุดแล้วครับ มันก็ไม่ได้ยากนะเนี่ยพอเราเฉลยก็ทุกอย่างก็จะดูโอเคลื่นไหลนะครับนะโอเคผ่านโจทย์ละคนครับ น้องคำว่าละคนนี่เป็นที่สะพรึงเนาะใช่ปะเวลาเจอคำว่าละคนปุ๊บเนี่ยเราจะสะพรึงมาก คืออะไรครับ รู้จักคำว่าสะพรึงไหมวิตกจริตอะฮะเป็นบ่อยไหมฮะ ไม่ไหว คือแสดงว่าเคยเป็น ก็คือ ทำไมเราต้องการอะไรจะทำอะไร มันเย็ ทุ น กคนให้อภัยนะ มันเย็น ทำไมเขาไปทำเขาทำอะไรผิดฮะเอาให้ไป เดี๋ยวแบงค์ก็ยืนเสื้อกันหนาว ใครบอกเอาแล้วเอาใครบอกมึง เอามาดูโจทย์ละคน โจทย์ละคนเนี่ย มันเป็นโจทย์เหมือนเป็นโจทย์ปัญหาครับ เข้าใจไหมทุกบทเลย เวลาเรียนมต้นมันจะชอบมีอันเนี้ยแซมอยู่เรื่อยๆมีโจทย์ละคน แต่บางครั้งเขาจะไม่เรียกว่าโจทย์ละคนเขาเรียกว่าโจทย์ปัญหา จริงๆโจทย์ปัญหากับโจทย์ละคนคืออันเดียวกันนั่นแหละนะครับลองมาดู มันจะเริ่ม เอาความรู้อะไรต่างๆเนี่ยมายำรวมคอมบิเนชันกันนะครับ ชอบไหมคอมบิเนชัน ไม่ชอบครับ เฮ้ยชอบดิเวลาคุณไปซิสเลอร์อย่างเงี้ยคุณทานนะคุณอยากจะสั่งชุดคอมบิเนชันเพราะว่ามันมีไส้กรอกมันมีหลายอย่างแล้วเวลาทำโจทย์เลขเราก็ต้องชอบคอมบิเนชันเพราะมีหลายอย่าง หลักการเดียวกันครับ แล้วแต่อย่างที่เรา ทีนี้โจทย์เนี่ยคุณดูนะ อย่างอันเนี้ยโจทย์ต้องการหา x คอมบิเนชันคือรวมหมดทุกอย่างครับ ที่เรียนตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยคุณต้องเอาทุกอย่างมาใช้นะครับนะอย่างอันนี้ก็หาได้ใช้ทฤษฎีที่เราเรียนมาทั้งหมดน้องว่ายากไหมฮะ ยาก น้องดูดิน้องดูรูปสิฮะแล้วน้องจะตื่นตาตื่นใจ ดูมีทุกแบบสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมมีหมด ซึ่งแน่นอนว่าเราคงต้องแบ่งทำนะฮะเราคงไม่ให้ทำรวดเดียว เพื่อจะได้ไม่ตื่นเต้นจนเกินไป เดี๋ยวจะแบบช็อกซะก่อนอะไรเงี้ยนะฮะสบายๆครับนี่เพิ่งจะ6:50เองนะครับ ผมเอาแบบชิวๆก่อนนะ10ข้อแรกก่อน จะได้แบบไม่เหนื่อยเกิน ใช่10ข้อแรกก่อน ตึง อ
ลุยฝึกตรงเนี้ยฝึกให้คล่องครับ น้องไปทำข้อสอบได้แล้วตรงเนี้ย
ทำไมอ่ะซุนซีเรียสขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ต้องมีเรื่องข้ออะไรน่าจะหกกับ10ใช่ไหม ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเข้าไป มันก็มีบ้างนะ ข้อไหน ไม่รู้ แต่เท่าที่ดูก็คือเฉยๆอ่ะ ไม่ได้ดูยากอะครับ มีทศนิยม มีปะปราย มีทั้งหมด70 ข้อเนี่ยใช่ไหมโจทย์ตรงนี้มีทั้งหมด70 ข้อนะ คุณรู้ปะมันปะปรายเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็ไม่มี เสร็จยังถ้าเสร็จแล้วบอกนะ ถึงข้อ10
ต้าข้ออะไรครับ ข้อสิบครับ 10ยังได้ยังข้อ10 ได้ครับ ได้ด้วย คือเสร็จหมดแล้วทุกข้อ มีใครเสร็จอีกไหมครับ10ข้อ10แล้วเร็วเนี่ย พี่พลอยได้ไหมฮะพี่อู๋อะ เชิญข้อสี่ นี่ต้องมีบ้าง ไม่สี่เหลี่ยมวงกลมด้านตรงข้ามกันคือนิ้วโป้งที่72แล้วใช่แต่อันนี้ไม่ใช่ครับไม่อันนี้ไม่ใช่ครับมาตรวจหน่อยดีกว่า ข้อ 2 ได้กี่องศา ตรวจครับผมมา 37 เก่งมากครับ ง่ายเนาะอันนี้ ยังอยู่ในโหมดแบบ โอเคอยู่นะ ข้อ 3 ง่ายไหมครับอันนี้ ยากตรงไหน รู้มุมนี้ก็ต้องเป็นครึ่งหนึ่งใช่ป่ะ55นะกลไกได้ปะเนี่ย ข้อ 4 40 ข้อ 5เป๊ะเว้ย ฮะ ข้อ 5 ได้ 30เหรอ 10 เดี๋ยวนะ ได้10เหรอ ข้อ 5 10 เดี๋ยวคิดไงก่อนดีกว่า โอได้80ครับ เราลากเส้นนี้ไหมลากไม่รู้ ถ้าลากแล้วเนี่ยมันเป็นหน้าจั่วหมดอะใช่ไหมฮะ แล้วยังไงดีครับ เชื่อมโยงยังไงหึ ตรงดีเป็น30 ตรงอันไหนนะ คุณช่วยพูดมุมชื่อมุมหน่อยครับ ODB ODB 30แน่นอนอันเนี้ย30 แล้ว DOB เป็น120 DOB 120
ครับ อ่า ต้องนับเป็นครึ่งนะครับ30เลย ยังไงต่อฮะ ก็ ODA 30ครับ O D A ทำไมอ่ะทำไมต้องเป็น30อ่ะ พี่ครับไม่ต้อง O เลย80นะครับมุม O คุณอย่าพูดว่ามุม O คุณต้องบอกว่ามุมอะไร AOB ครับ A O B 80 เพราะอะไรครับ ไอ้สูตรสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยม ที่ต้องดูไม่ได้80ครับ180ครับ มันใช่สี่เหลี่ยมแบบนี้เหรอ มันต้องเป็นสี่เหลี่ยมยังไงฮะ ทำวงกลม มันต้องเป็นสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมเปล่า ไม่ใช่สี่เหลี่ยมอย่างนี้ สี่เหลี่ยมจากจุดศูนย์กลางใช่เหรออ่ะยังไงฮะ มาสิ พี่พลอยได้เท่าไหร่ครับข้อเนี้ย มาไงฮะ10 มุม ACB เป็นมุมกับอีกอันหนึ่งเป็น260 A C B ที่ อ่า แล้วตรง AOB ก็เลยได้เป็น130 ก็คือมันเป็นมุมกลับก่อน มุมกลับต้องเป็นเท่าไหร่นะ 260 มุมกลับที่พูดถึงเนี่ยมันคือมุมตรงนี้ ใช่ปะมันคือมุมนี้ใช่ไหมที่ผมเขียนเนี่ย ดูไม่ออกอีก ไม่ได้ดูตอนเขียน มุมนี้ใช่ปะ260 ที่คุณพูดอะใช่อันนี้ไหมอ่ะอันไหนอะครับ ข้างล่างตรง C มุมไหนครับ260 ตรง C ข้างล่าง ข้างล่างตรงนี้ แล้ว AOB ก็เลยเป็น130 ฮะ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วครับแป๊บหนึ่ง คือคุณจะบอกว่า AOB ตรงนี้เป็น130 no เลย แล้วก็คืออันเนี้ยใช่ อันนี้คือมุมเท่าไหร่200อะไร 60 อันเนี้ย260 แต่ AOB เนี่ยไม่ได้เป็นครึ่งหนึ่งของ260 คุณเอาทฤษฎีไหนมาฮะ มันมีแต่ทฤษฎีว่ามุมที่จุดศูนย์กลางมาเป็น2 เท่า อีนี่ไม่ใช่มุมที่จุดศูนย์กลางนะเอาเลย เอาแล้วครับ ไม่ใช่ ไม่ถูก ตรึง มันมาตอบ50อ่ะ ตอบ50มาไงครับ ก็ไอ ADB มันต้องได้80 ADB ทำไมได้ ก็มันรวมแบบมุมล้อได้180 80 ใช่ถูก มันจบตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว คุณประสาทเองแหละ ไปดูรูปหรืออะไรก็ไม่รู้ มุมตรงข้ามเนี่ย มุมเนี้ยกับมุมเนี้ยรวมกันต้องได้180 อีมุมเนี้ยก็ต้องเป็น80 เพราะฉะนั้นอีมุมเล็กๆนี้ก็ต้องเป็น50จบ x ก็ต้องได้50ตอบ จบเลย แล้วก็ไม่มีใครตอบ50เลยนะที่ผมได้ยิน ทำไมมุม80มันแหลมครับ แล้วแต่โจทย์ครับ คุณอย่าไปดูรูป จริงๆ คุณถ้าคุณบอกว่าทำไมมุม80แหลมผมถามเลยมุม30มันเท่านี้เหรอ นี่มันแหลมมากเลยนะ30ทำไมแหลมเงี้ยถูกไหมล่ะ30ปกติมันไม่แหลมขนาดนี้30มันต้องโตกว่านี้ มันผิดตั้งแต่30แหลมแล้ว 30แหลมไหมครับ 30มันแหลมแต่มันไม่แหลมขนาดนี้ คุณเอาไม้ครึ่งวงกลมมาวาดรูปมุม30ดิ30มันไม่ได้มุมมันไม่ได้แหลมอย่างนี้นะนี่มันเรียวมากเลยนี่มันประมาณ20เองเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูให้ดีนะครับโอเคนะน่าจะพอเก็ต
เมื่อกี้ผมก็อุตส่าห์เขียนใบ้แล้วนะ จริงมันคิดอีกวิธีหนึ่งก็ได้ครับ แต่วิธีนี้อาจจะยุ่งยากกว่า ก็คือถ้าเกิดคุณมองว่า100เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่า คุณอ่ะเข้าใจแล้วก็ คือสรุปบอกไม่ได้เข้าใจฮะทฤษฎีผิด100ตรงเนี้ยอีมุมกลับตรงเนี้ยต้องเป็นเท่าไหร่ ต้องเป็นเท่าไหร่ฮะต้องเป็น260ป่ะหรือเป็น200เป็น200คือเป็น2เท่าถูกไหมถ้า200แสดงว่าลบ120แล้วเหลือเท่าไหร่ 80 เหลือ80มันก็เลยได้ว่ามุมเนี้ยเหลืออีก50ไงเพราะมันเป็นหน้าจั่วคิดแบบนี้ก็ได้ เพราะว่ามุมที่จุดศูนย์กลางต้องโตเป็น2เท่าของมุม100ไงถูกไหมคุณคิดแบบนี้ก็ได้ครับ คุณไม่ได้ใช้กฎของไอ้สี่เหลี่ยมแนบในวงกลมก็ได้นะครับแต่กฎสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมมันเร็วกว่านะครับ ดูได้หลายแบบอ่ะผ่านครับต่อไปข้อ6ตอบ 65มุมในป้านขนาดนั้นเนาะ 122.5 122.5อ่ะแล้วเมื่อกี้62อะไรมาจากไหนวะ เป็นคำตอบเสมอครับ อ๋อคือมีฟังก์ชันให้เลือก ว่าถ้าอันนี้ผิดปุ๊บกูไปอีกทางเลย ตอบ 122.5 ครับ นะ คนอื่นได้ไหมเนี่ย ก็ชิวโอ้ยอ่ะ กลไกได้ไหมฮะ ที่โต คนพี่อู๋ได้ไหม ง่ายนะ 122.5 นี่ไม่มีอะไร ข้อ 7 อ่ะ 28ครับ 28ครับ ผิด 52 อะไร 52 ก็ผิด 62ครับ ไล่ไปเรื่อย62 ถูก คิดไงครับ บูม BDC BDC 28 มุมนี้เหรอ BDA 90 ครับ BDA 90ทำไมฮะ แล้วก็90 ลบ 28 BDA อันนี้ โอ้ยชิ ง่ายจะตาย โอ้โห ประสาทแล้วคนที่คิดไม่ได้เนี่ยฮะ62นะครับ อย่าเพิ่งลืมนะเว้ย ผมบอกแล้วถ้าคุณทำอีลวดเนี้ยได้หมดนะคุณโอเคแล้วเอ็กซ์เพิร์แล้วเรื่องวงกลม เป็นแบบโปรเฟชชั่นอลแล้ว อ่ะ ต่อไปข้อ 75 8 ถูกต้อง ได้ไหมทุกคนไหมกลไกได้ไหมฮะ ไม่ได้ คุณไม่ได้ มันบอกว่าได้50 ได้50กลไกนี่ชอบพี่เลนอีกแล้วกลไกครับ มุมนี้ง่ายมากครับ มุมนี้เท่าไหร่กลไกตอบพี่ก่อน 25ครับ มุมที่เหลือหาได้ไหมครับ 75ได้ครับ เท่าไหร่ 75ลบ80 70105ครับ 105แล้วไงต่อกลไก ไอ้ตรงข้ามครับ โอ้มีตัวตรงข้ามแล้ว x บวกกับ อ๋อ180ครับ 180ลบอะไร 180ลบ105 เออ ก็ได้75จบไหมอ่ะ เออ แค่นั้นแหละ ต่อไปข้อ 9 26ครับ 26เหรอ คนอื่น มีคำตอบอื่นไหมกลไกได้เท่าไหร่ 52ครับ มึงชอบเอามุมอะไรมาตอบก็ไม่รู้เนี่ย กลไกเขาได้26ทั้งห้องเลยนะวันหลังคุณต้องมาเร็วขึ้นนะ มาก่อนสักชั่วโมงนึง นั่งทำโจทย์ก่อน 26มาไงกลไกมาไล่กันหน่อยเด้ ตรงนั้น90ครับ ตรงไหน90ครับ ไอ้ BDC B C D ครับเวลาเขาอ่านอ่ะ BDC แล้วไอ้ตรงไอ้แล้ว BCD มันเป็น64ครับ B C D เอ้ยไอ้ตรงนั้นนะครับเป็นตรง พูดชื่อสิ ไอ้ตรงข้าม A นะครับ อ่านได้ไหมอ่าน ค่า BNO มุม C ครับมุม C C เล็ก C เล็กคืออะไร คุณหน้า B C A เหรอ จะได้ขึ้นหน้า ครับ มุมนี้ป่ะที่คุณพูดอ่ะ ครับ เออ มึงก็บอกว่า B C A ก็แค่นั้นแหละมึงยากตรงไหนอ่านชื่อมุม เท่าไหร่ มุม C ครับ มาไง ก็มันเป็น3หน้าจอ ดูได้ไง ก็ ดูได้ไงเขาเป็นสาวเหลืองและจั่ว มันแบ่งเท่ากันนะครับ อะไรเท่ากันฮะ ไม่ต้องมุมครับ คนอื่นเห็นด้วยไหมฮะว่า64 ครับ เห็นด้วย เพราะนั้นอันนี้ก็เลยได้26จบ คุณก็หาเป็นนี่แล้วทำไมถึงไม่ตอบเท่านี้
ข้อ10 53ครับ คนอื่น 51.5 51.5 คนอื่นมีอีกไหม โอ้แจกเลยโอ้แจกเลย พี่แบงค์เล็ก 5.5 5.5โอ้ยคำตอบ35ด้วย โอ้แจกเลยดิโอ้ คำตอบ มันมีข้อนึงอ่ะ มีอะไรอีก ไม่มี คำตอบเนี่ยมีเลข 5 ครับ ผิดนะ ถึงเรื่องนี้ ต้องตอบ มันมี5หมดเลย มันมี5กี่ตัว2ตัว 35 ผิดครับ ไปก่อนเลย เดี๋ยวกูว่า เลข 5 มีเพียงตัวเดียวครับ 53 เอ้ย ทำไมตอบ 53 อยากได้ x ครับ มาไล่กันหน่อย 53 มาไง 53มาจากตรงมุม เนี่ยไล่ไปเรื่อยๆครับ นี่22อ่ะตรงไหนอีก แล้วก็มุม ตรงมุมไอ้ส่วนที่ตัดพอดีอะครับ ทำไมฮะ ได้103ครับ ตรงจุดตัดได้103เพราะอะไรครับ เพราะว่า ตรงนี้เหรอ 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 ครับผม 103มาจากไหนฮะ 103มาจาก180ลบ55ลบ7ลบ 22แล้วไง103ไปหา x ได้ไง ไอ้ตรงมุม ผมเพิ่มจุดให้ตรงนี้เป็นจุด O ก็ได้อะ A B ซึ่งมันก็เป็น 77 มุมไหนฮะ 77 BOC BOC 77แล้วไงต่อ CBD ก็ 50ครับ ทำไมอะฮะ CBD ได้ 50ถามเดียวกับ ถามเดียวกับ A DAC 50เดี๋ยวนะ C อะไรนะ CBD เหรอ CAD กับ CBD ใช่ครับ ใช้ฐานเดียวกันแล้วยังไงฮะ เป็น50เท่ากัน แล้วก็บวกกันแล้วก็ลบ180ไม่มุมไหนเป็น 50 นะที่คุณพูดอะ DAC BAC DAC 50 DBC ดี โอ้ยปวดหัวเดี๋ยว BAC มัน 50 อยู่แล้วผมรู้ DBC ก็50 DBC ได้ 50 DBC มุมนี้ได้ 50 อันนี้ เพราะว่าเป็นฐานเดียวกัน ก็เลยได้ x แล้ว x ตอบเท่าไหร่สรุป x ได้เท่าไหร่นะข้อนี้ 53 จบ พี่ว่านะ นี่ยังไม่เข้าเขานะ ถ้าเขาสอบยากไม่ออกอย่างนี้นะ อันนี้ยังยากไม่พอนะครับ จริง ๆ มันออกได้ยากกว่านี้ นี่ยังยากไม่พอ ต่อครับ เพิ่งจะทุ่ม ยังมีเวลาเหลืออีกเยอะ ถึงจะปวดหัวก็ต้องสู้เว้ย มา ข้อ15 ยาวไปทำไปก่อน ยังไม่ระบุข้อครับเผื่อบางคนทำได้ถึง 30 มันไม่แน่หรอก มันไม่แน่หรอก เผื่อแบบฟิตสอบทำยังไงใช้ผมป่ะไม่ใช่โอ้เก้าอี้วางห้องมันตั้งอยู่ตอนนี้โอ้ของตาดูใช่ไหมโอ้ยแม่ว่าที่บ้านเจ้ามีแมวใช่ไหมเฮ้ยลุงเอ็งมันหายไปไหนอ่ะเอ็งที่ตรงนี้ครับเอ็ง50ครับใช่ไหมครับ เป็นไทยครับ ที่หายเนี่ยครับ 76อ่ะครับ เชื่อไม่รู้นะครับ เจ็ดโอ้โหไม่ใช่ ของ4 76เนี่ยที่
โอ้โหได้ครับ แล้วก็หน้า50สิครับแล้วก็มัน ไม่เป็นเดโมครับ เจ็ดหกครับ มันบวมที่โคคือด้วย โอ้โห คอย 12 พี่แหน ผมขอโทษนะยังไม่ได้ผมเจอ โอเคเราจบแล้วก็ โอ้ โอ้ ยเลยครับ โห เจ็ดหกป่ะ คือยังไงพวกมึง กูถูกใช่ไหมครับนาย ครับผม ที่ไงวะ อินดี้กูก็ไม่รู้ไงกูคิดมาได้ใช่ไหม กูต้องเป็นผมกูลง อันนี้เป็นตัวข้ามเวลาเขาต้องคุยเกี่ยวกับลูกต่อย ในตัวนี้ทำใจแล้วกลับบ้านเรียน70 80 30 15โอ้โห ห้องอ่ะ ห้องนี้15 ใส่ดูสิ เอ็กได้105ป่ะใช่ป่ะ13เอ็กได้105ป่ะ75 75มา ขึ้นเหรอจริงแม่ตัวที่ ดูไหมเอาสิเอาคืน ฮะเยี่ยโดนเลยสัส เรื่องที่ทำงาน เขาไม่บอกไม่ทำอะไรทำดูเลย 13หรือ14กับปู่ราคา75แล้วอ๋อที่ตอบเนี่ยเชื่อจังเกิดต่อเส้นมาสีใหญ่โอ้ดีขึ้นหนึ่งยกครับ แล้ว 65บวกเอเป็น110อ๋อ 130นี่ไม่ใช่ บวกกันได้ ได้175ป่ะคุณมาเป็นไม่ได้มีตัวแบบต้องเปิดจับใช่ไหมยังไงนี่ไงสวยไอ้หน้า26ขวา โอ้โห คิดไม่คิดเลย ดูหน่อยทีนี้ทำไม่รอดเราเป็นคนใหม่แล้วเป็นคนใหม่ ผมไม่ชอบ กูรู้วิธีคิดแค่นั้นแหละที่ยังมีคำตอบที่ไอ้สักกูขอดูวิธีคิดหน่อย อะไรไม่ชอบ แค่นี้ครับผมรอ ขอบคุณที่ชม ก็เลย ได้ดีสิบหายอะไรแบบ เก้าที่แล้ว ห้าเหลี่ยมนะ ถ้าเหลือแค่สิบอะไรต่อ เราสิบเก้าเลย บ้า ไม่ต้าเธอก้าวตรงไหนนะเธอก้าวเกินคิดอยู่ไหมห้าเหลี่ยมเนี่ย 9 8 7 6 4 5 6 1 4 2วะเชฟกูรู้ได้ไงวะ อันนี้24แล้วก็ไม่ใช่ดี90แค่นั้นแหละ 144ความหมายเป็น ปวดหัวแล้วเนี่ย ถ้ามันได้142แบงค์ ก็ไม่ได้ร้อย มันคือเลขผิดป่ะเนี่ยอันนี้36ใช่ไหม ไม่ใช่ มันไม่ได้36อะไรได้42 15ไหม ใช่เป็น2 102 16ตั้งแต่ไหม 142 16ต่ออะไรโอ้16ทำไง แล้วก็มี
ห็น50ใช่ไหม เออ แล้วตรงนั้นมันก็ นี่มันเป็นฐานเดียวกัน 36ป่ะ เอกับดีอ่ะ มันอยู่ 36คือ32 น่ะเอ็กมันก็เอาลงเราใส่เศษเองเอาลงบวกลง แต่ถ้าเอาแต่38ป่ะตรงเนี้ย ไม่รู้ว่ามันได้ทุนไว้82ชีวิต18ไง 143 ให้ตาย 180ลบ65ไง x กับ65บวกกับ180 ตอนร้อยทำไปเรื่อยๆหรอว่าเขาจะแบ่งอยู่ได้ก่อน แต่2ลง อย่างนี้ได้ ได้เลย ไม่ใช่ต้องแบ่งเลยอันนี้ก็ถ้าเป็นแบบ90หรอก็อย่างนี้ไงถ้าแบ่งก็กลายเป็น90ก็ใช่แต่ไม่รู้จะงงอันนี้ได้120ป่ะไม่รู้ 11กับ42มันก็ได้20กับ30เลือก 19ต่ออะไรที่ได้อย่าง ยังเลย20กับ30วะ นี่คือ แล้ว มันไม่แห้งมันไม่ได้โมเดล อ่า ข้างเนี่ย ไม่ตั้งไม่เคยร้องเลยไม่ได้36เลยไม่ได้36ชอบ ใช่เลยมันดูบ้านนะ 4 ไม่ใช่เหรอผมว่าต้องคิดผิดหรือเปล่า พี่เจ็ดเลยเนี่ย เดียว แม่ของผมเอาที่เดี๋ยวถ้าอยู่ข้างนอกนั่นแหละมันสั่นหนักเราไม่ได้พี่โอ้ย ตา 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 เดี๋ยวมีใครขอความช่วยเหลือไอ้ตา ห้องมาขอ โอ้ อันนี้ต้องบวกกันได้ร้อย180ป่ะอันไหนครับบวกกันได้180ป่ะ ไม่ใช่อันนี้90 อันนี้ 30 ไอ้นี่บวกนี่นะ เอาลองกล้ามต่อไหม กูไม่ตอบ โอเคข้าง เอาหัวก็ แล้วชอบกัน4 2 6 4 2 6กูว่าเรา จะดื้อทำไม มาเลย4 2 6 เท่าไหร่126 ได้นะ คิดนี่ไงแม่มันก็ได้นี่ เดี๋ยวโอสปีด2 เท่า นี่ไงก็ลากเป็น อ่า
ตรงนี้ก็เป็น 90 ใช่ ทำไมหรอ หามนี้ ไอ้นี่น่าอยู่ อ๋อแล้วก็ตรงข้ามเลย จะอยู่ทำไม ใส่เอาใส่ โครบ3โครบ3อะไรแล้ว ใช่เหรอ โครบ3ผิดอย่าง เห็นไหม โครบ3ผิดอย่าง อะไรวะ โครบ3ผิดอย่าง เล่นได้อยู่เหรอ ไม่รู้ก็เล่นกัน มึงนับถือมาอยู่แล้วหรอวะ มีพวกอะไรโครบ3ผิดอย่าง น่าจะเขาต้องมา มันบอกพี่อยู่หรือว่าอะไรนะ9 8 7 6 อะไรครับ โทรศัพท์พี่มาเลยอ่ะ ของไม่เป็นไรครับ ไม่รับแทนผม ไม่ดีกว่าครับพี่หยกครับสุดดัง คุณถามข้อแรกมันจะมีข้อต่อๆไปเรื่อย ไม่มีนะครับ มันเป็น5เหรียญนะ สวัสดีครับ จากไหนครับ อ๋อครับคุณแม่ครับอ๋อครับครับอ๋อครับก็มาเรียนพรุ่งนี้ได้เลยครับคุณแม่ครับ ครับผม ก็พรุ่งนี้เป็น8:15ครับคุณแม่ ใช่ครับถูกต้องครับ ได้ครับ ก็หามุมกับต้นไม้มุมนี้ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับพอดี ใช่ครับแบบคืออะไรไม่รู้ไม่ได้ไหมไม่คิดว่าคิดไม่ออก เล่นได้ เดต้าก็ไม่ได้โอ้ฟ้า พลอย ก็คิดผิด ถึงการตอบนะ ตอบไม่ได้ มันเป็น อะไร 5 นะน้ำโทษนะอะไรไม่เท่ากันเพราะอะไรนะ อ๋อถูกแล้วเนี่ยตรงนี้เป็น4เหลี่ยมนะตรงนี้ต้องขีดอีก เลิศเถอะ เดือดเชิญเนี่ยไปเยอะ เลิกต่อมึงเลอะเถอะใครมึง 4เหลี่ยมแล้วไงมันก็ไม่ได้ สี่เหลี่ยมเท่าไหร่ ที่นี่แบ่งครึ่งนึงเลยอยู่ดี รู้ได้ไงว่าแบ่งคือ อยู่ดี ดีพ่อจริงไปตอบมึงดีเหรอ 10ให้พูดได้แค่นี้อยู่ดีมันก็ไม่ได้ กูไม่ได้เลยมันให้มาเท่าไหร่40อันเดียวโดดๆก็เอ็กซ์ ตาที่3ที่ไง 19ไม่รอด เป็น นะครู 23คิดได้แล้ว เอ้ยอ๋อรู้แล้ว เย้นี่มันจีเนียส ในด้านซูม เป็น4เหลี่ยมไง ไอเนส แต่ไม่ใช่แบบนั้น โอ้ใจนะ กูนี่เป็นคนเปิดทางสว่างนะ คนอะไรพวกนี้ เข้าใจ เอ เป็น อ ทาง เนี่ยมีฝอยอ่ะ เป็นคนเป็นพระดีกว่า ที่ไงแบงค์ที่3ครับ ก็คิดไง ไง CD ก็นี่ไง ได้40 คิดเรานะก็ ต้องขึ้นไปดูเลยที่เก็บสุดจบที่มา อะไรนะ มัน มัน จะ ก็ ได้ เลยแค่นั้นอ่ะ แค่นี้วะ ต่างเอา โอ้ยความรู้สึกมันบอก ความรู้สึกบอกเป็นเรื่องของที่เข้าโม้ฝันไอ้มุมโอข้อที่6นี่มันเป็นจุดศูนย์กลางวะ ไอ้นี่90 ข้อที่หกนี่น่าชนะคงสอง รู้ได้ว่า90 ใช่หรอ คือเซนที่มาถึง3 นี่ รู้ต่อ อินดี้ ผมมึงไม่ได้ได้ตี อ่ะ ได้ไง มัน ก็ ไม่น้องผมเลย รู้มุมนี้แล้วก็รู้มุมนี้ คุณลืมไป มันไม่50แล้วก็ตรงนี้ ใช่หรือ ไม่ได้ ไม่ใช่ถ้าไม่ถูกต้องจะเป็นจุดดีใจเพราะข้ออื่นชูเลย ไม่ได้อะไร ที่90ใช่ไหม40อะไร ก็50แล้วอันเนี้ยก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะบวกกันได้180 ได้ถึง2 ใช่ไหม ข้อที่6 ได้30 แล้วสั่งซี่ก่อน บอยแก้ไขได้เลย เอ๊ เพื่อเอา ะ สวยครับทำไมเราขาด คิดได้ มีไหมเราขาดที่จะดูออกมาโอ้ยคิดยังไงวะ ที่ไหนก็ได้เลยตรงนี้
22ได้ครับ คนนี้ที่สองมา ได้แล้ว ทำในตาช่วย 108ป่ะ เฮ้ย เท่าไหร่ ใช่ ใช่หรอ 26นะ ไม่เอา มุม A เป็น90แล้วเสร็จแล้ว C ดี90 ก็ แล้วมี ที่เรา ดี วัดไปแล้ว ก็ถามมึงดีแล้ว ดีเท่าไหร่ 90ครับใน C ได้ เอ 50 ก็54คูณ2ก็ต้อง ทำไมได้50ลง เออมันเป็นเจ็ด เนี่ย ดูดิ ตุย ยังไม่เสร็จเลยสัตว์ เท่าไหร่ ข้อที่5 โอ้โหแค่นี้ขึ้นแล้วขึ้นเลยเรา เสร็จ90 90 90เสร็จไปที่ 23วาง40 25ไม่รู้ถูกป่ะ เออ ไม่พอคิดยังไง คิดไง28ป่ะ ก็25 28ป่ะ เดี๋ยวรู้ก่อน ก็พูดภายใน3เดือน ว้าวทำไม23แล้ว มึงมั่วนะไอ้ชื่ออะไรนะสุดหล่อสุดหล่อสุดหล่อ โอ้ดอกเนี่ยเอ๊ะ ไม่ชื่อเลยสิเป็นชื่อเล่นจะอยู่ คนที่มึงไปครับ ไม่ไป ไม่ไปอ่ะ ต้องเรียนต่อ แต่มึงไม่คิดจะไปสอบไปก่อน เดี๋ยวเข้าไม่ติดก็จะไม่มีที่เรียน มีอยู่แล้ว เฮ้ยกูเลือก ใส่ 16 นะ ก็บวรกับไอ้ที่กันชนะ สอบไหน ประวัติการจนาเนี่ยนะเขารับแค่10 กว่าคนเองนะ ชิว เฮ้ยมึงไปค่ายบางอาจารย์มัน ไม่ใช่ มึงจะไปค่ายบางอา สา จาย รย์ มั มัน น มีสายปิดใช่ป่ะแต่เราจะเข้าสายอื่น สายเสียงนะ นะสายปิดโอ้โหตาย มึงจะไปค่ายบางอาจารย์มัน ไปไหน บวรไงค่ายบางอาจารย์ ไปเลื่อนไปหาแม่ คารวะก่อนวิจา เฮ้ยแล้วมึงจะไปอาจารย์สุพรรณนะ จุพันไหนเอาถามมาให้หมดเนี่ย มึงอยู่ในเดียวกูไง ก่อนนี้มาให้ทำดีกว่า ก่อนวิจา รู้จักอันเนี้ย กิน มาจากไห แส น งกินสาร มันเกิดขึ้นจะไปเข้าเสาที่ เฮ้ยกูได้16อ่ะไป5 โอ้ไม่ข้ามเยอะเลย กูได้16 ก็เดี๋ยวมุมนี้ก็ได้ไป โมห้านี่คิดดี เจ็ด โอ้ โอ้ 10โม 28 โม ขนาด วันใจก็ได้ที่ ทำไมก็นี่มันจะแก่ดีอันนี้ก็ต้องแล้วกันอันนั้นก็ต้องเราได้3เราได้ ไอ้ที่นี่ได้26ได้28มึงได้เท่าไหร่ กูได้16เอ้ยกูมันลบติดเชื่อกูดิคืออันนี้มันต้องลบอันนี้แล้วมันอันนี้ต้องลบแล้วก็ติดได้มุมนี้ไงเข้าใจไหมไอ้เหี้ยเนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวนะพี่อ๋อ มันมีเส้นอยู่ตรงนี้ว่าไอ้นี่ต้องลบ110นะต้องลบ110ได้มุมเนี้ย พออะไรกันแล้ว ใช่ไง ที่ผมมี นะถูกแล้วจำไว้ ออกจากกระดูก พี่โอครับเฉลยก่อนนะครับ ใจรอเลยใช่ปะ เปล่าครับกลัวผิดหมดเลย อุ้ยบ้าไม่ขนาดนั้นหรอก จำไว้ต้นไก่ ครับพี่ ไม่ขนาดนั้นหรอก อ่านไหม ปัจจุบันแบงค์ ข้อ 12 ครับ ได้เท่าไหร่ 12 76ท่านอื่นๆล่ะ 76 ครับถ้าตรงกันหมดก็คือจบ แสดงว่ารู้เรื่อง 13 อันนี้ง่ายครับตอบ 75 ครับ ถูกต้อง 14 115 10เฮ้ยก็โอเคนี่ไหนบอกผิดหมด 15 เสียงแตกเว้ย ใครตอบเท่าไหร่บ้างนะได้ยินแต่142อ่ะ ฮะ ก็142หมดเลยเหรออ้าวถูก 16 ครับ 82 นี่คือคุณลอกคำตอบกันไหมเนี่ย ก็คือช่วยกันคิดแล้วก็ตอบเหมือนกัน 17 42 18 โอ้ยไม่ต้องเฉลยแล้วมั้ง ถ้าจะถูกขนาดเนี้ย1930 ถูก 20 30 ยังถูกอยู่ครับ 22 126 เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ พอเห็นไหม คุณจำได้ไหมตอนเรียนเรื่องวงกลมแรกๆอ่ะ หน่วงมาก คุณจำได้ว่ามันหน่วงมาก คุณจำได้ว่าวันแรกๆเลยอ่ะทำได้ประมาณ10 ข้อหรือเท่าไหร่ข้อเนี่ยแหละน้อยมากอ่ะ10 กว่าข้อครับ
คือกว่าจะได้แต่ละมุมงงกันอะแต่พอมาดูวันนี้ดิคือมุมเห็นนะมันคล่องแล้วมันเริ่มดูออกแล้วหรือว่าลอกเพื่อนล่ะ อเมริกา อ่ะ23 45ครับ 45 24 120ครับ 120ครับกลไกได้ไหมเนี่ย เอาข้อครับ 25กลไกเท่าไหร่ 25และ26ครับ คนอื่นนะ ไม่ใช่28 เอาข้อนี้ตัวออกไม่ตรงกันแล้วเอาละ 28 26เอาละตอบไม่ตรงกันแล้วพี่อูตอบเท่าไหร่ครับพี่อู26พี่พลอย ยังไม่ได้ แสดงว่าข้อนี้เป็นประเด็นแล้ว 28 แกครับเด็กครับ แป๊บหนึ่งก็ต้องตอบแล้วครับตอนนี้ ให้เขาแปลก่อนครับ ฉากนี่หน่อย 26อ่ะ 26เลยครับ คำตอบคือ26ครับ เอาคุณกายที่แต่มือ 28มันมี26นะ ไม่กลไกตอบ26ไม่เหรอ มันมี28นะครับมันแซมนิดนึง มันจะมาแซมทำไมล่ะ26มาไง มาจากมุม DCB มาจาก180ลบ16ให้100 เดี๋ยวนะ DCB ก็คือมุมนี้อ่ะได้เท่าไหร่ ได้104 104แล้วไงต่อ แล้วก็มุม DCE เป็น76 มุมนี้ก็ต้องเป็น76 แล้วก็หาย เพราะนั้นก็จบแล้วครับ มันก็เหลือ x ตัวเดียวละแค่นี้เลย ทฤษฎีสี่เหลี่ยมแนบในวงกลม ต่อไปข้อ 26 ครับ 126ครับ 26 ตอบ 126 เก่งมาก สรุปง่ายนะเนี่ย ตอบกันฉุย27 เราไม่ได้ไปสิมา 27 ยังไม่ถึง 33 คนที่ทำถึงครับ ใช่33 28 28 ได้เลยนะ 56 ถูก เอาครู2ครับ ไม่ก็เดี๋ยวคุณคิดเองก่อนดีกว่า คือผมไม่อยากเฉลยเยอะ ผมอยากให้คุณคิดเองมากกว่าเฉลย แล้วดีใจที่วันนี้คิดได้เร็วขึ้นละไม่เหมือนตอนแรก โอ้ย8 36อ่ะได้36อ่ะโอ้โหเท่าไหร่อ่ะก็เรียกว่าเลย11 15
28อืม 9 27ครับ รีบตรวจไปไหนอะไปกลับบ้านแล้วฮะ กี่โมงอ่ะ ไม่รู้ วันนี้บอกว่าตอนแรกบอกว่าจะเลิกเร็วก็ไม่เป็นไรครับ เลิกเวลาเดิมไปแล้วเรียบร้อยเท่าไหร่แล้ว 32ก็ไกลแล้วนะ28มา28ตอบเท่าไหร่นะ50เท่าไหร่นะ56มีใครไม่ได้56ปะถามก่อน มีไหมครับ ทุกคนเลยปะได้ทุกคนนะ29เหรอครับ29ได้27เดี๋ยวคำตอบมันไม่ตรงกันอะคิดได้ไหมเนี่ย27เนี่ยไหนลองไล่ดิมันยังไงฮะทำไมมันได้27 ก็เป็น DBQ DBQ ได้90ได้ DBQ ทำไมเป็น90อะฮะ90แล้วไงต่อ BDC ได้BDC 38โอเค มีไหนอีก ACD ได้ ACD ACD ได้25แล้วเอาไปทำอะไรต่อครับ หา AOB ได้ แป๊บหนึ่งคุณหาอะไรเยอะแยะเดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้โจทย์อยากได้ x ใช่ไหมมันจบต้องมันไม่ต้องหานั้นเลยป่ะเพราะว่านี้มุมฉากอันนี้25นี้38ก็จบแล้วไม่หา x ได้เลยป่ะ ไม่ใช่ครับ ABC ใน90รวมกันได้เราไม่ก็คือตอนนี้จบแล้วไงก็คือ9เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคือผมมางงว่าคุณจะไปไล่หาตรงนี้ทำไมไอเนี้ยไม่ต้องใช้แล้วไงถูกไหมก็คืออันนี้90เว้ยรวมกับ25รวมกับ38ก็จบแล้วเนี่ย x
มันคือสามเหลี่ยมรูปใหญ่ เนต้าคุณจะหาเอาโล่เหรอฮะคือทำไปเรื่อยๆได้ทุกมุม ไม่ต้องเยอะไปนะครับ ได้27นะจบเลย ใช่ไหมผ่านมา30 45ครับ 30 ได้45ผิดครับ 52ผิด 42ถูก นี่มีคนถูกคนเดียวแหมพอไม่ปรึกษานี่รู้สึกว่าแหมเอามาไล่หน่อยดิ42มาไง A B B A C เอาอีนี่ตอบผิดแล้วมันไล่ถูกได้ไงวะ เอาถูกครับ เอาคุณตอบถูกเหรอ G 2 เอาเหรอนี่ยินเป็นคำตอบอื่นขออภัยฮะท่านที่ตอบถูก B A C BAC ทำไมนะ 24มาไงเนี่ย24 มาจาก C D D มันจะสูตรครับ มาจากทฤษฎีที่เขาพูดว่าถ้าลากมาสัมผัสไงถูกต้องแล้วไงต่อ ก็มัน อีมุมนี้ก็ต้อง24ด้วยอ่ะ 3.5 จวบ ช่วยแล้วไงอีก แล้วก็ตรง OBD เป็น 90 ครับ อีนี่90 แล้วก็มารวม ก็จบก็ได้ x ละ42ไม่ต้องไปไล่หาอีกนะตรงนี้ตรงนั้นไม่ต้องแล้วนะฮะเลิกพอแล้วมีแค่นี้พอครบจบแล้วนะไม่ต้องไปวุ่นวายนะครับ31เฉลย32นี่ดูซับซ้อนเนาะมันให้แบบโอ้โหอลังการใช่ 80 ครับ 52 ครับ ดูมุม x ก็ใหญ่อยู่นะ80นี่เกือบได้ฉากแล้วนะแต่80ถูกครับพี่พลอยหันไปเหมือนจะเยาะเย้ย แกมันผิด เหมือนจะเยาะเย้ยเย้ยหยัน เดี๋ยวนะฮะ80คนตอบถูกช่วยไล่หน่อยครับ O C D ได้ OCD เหรอ 3 O C D OCB เท่าไหร่นะ 31 31เพราะว่าเป็นหน้าจั่วนี่ถูกต้องแล้ว ก็หา C H B ได้ CHB ได้เท่าไหร่ครับ 80ครับ 80 เอกก็1ตรงข้าม เพราะนั้นก็จบแล้ว ถูกไหมแค่นี้เลย เอาจริงๆมันตื้นมากนะอีบทจะตื้นก็ตื้นนะอีบทที่นี่อ้อมก็อ้อมโลกเลยฮะพี่เนสตาคือบทจะตื้นก็ตื้นเลยมันอยู่ที่ว่ามองออกหรือเปล่าไงถ้าคุณมองออกปุ๊บฟันธงเลยมันได้คำตอบเลยนะครับ มันก็จะง่าย33ถึงยังฮะ ยากครับ เอาจบที่หน้า44เนี่ยเลิกแค่นี้ 41นะครับ 41พูดผิดเอาเท่านี้แหละ เพราะว่าวงกลมใกล้แล้วนะครับก็ที่โรงเรียนสอนเรื่องวงกลมยัง ยากครับ สอนอยู่กำลังเรียนเรื่องอะไรครับสุดคน ไอ้วงกลม สถิติ วงกลมจบแล้วครับ ทำไมสอนสถิติเร็วจังเขาข้ามนะผมกะว่าเดี๋ยวท่านอันเนี้ยจะขึ้นสถิติเร็วจัง ที่ตีผมสอบครับ อันที่ คื เริ่ อ ม ผม แล้ว สอนคือผมสอนช้าใช่ไหม ผมเขาเอาที่ตีไว้ขึ้นเลยนะ เขาเอาบทโอ้ยน่าเกลียดมากเลยอะครับสลับน่าเกลียดมากมันไม่เรียงเลยอะมันจริงๆมันต้องเรียงอย่างของผมนี่แหละแต่คืออันนี้ไอ้นี่เกินไปอะแล้วทำได้ไหมสถิติง่ายนะสถิติเป็นบทง่าย ไม่ได้น่ากังวลนะถ้าเทียบกับวงกลมแล้ววงกลมยากกว่าเยอะครับถ้าเทียบแล้วอะความไม่จำเป็นก็ง่าย ไม่ให้เขาเรียน นะครับแสดงว่าแล้วผมคุณเรียนเรื่องอะไรอยู่ เพื่อนหรือเพื่อน ไม่คือเรื่องอะไรนะที่เรียนอะเรียนเรื่องอะไร ที่โรงเรียน เริ่มต้นเร็ววงกลม เพิ่งเริ่มเรียนวงกลมแล้วก็ เริ่มต้นเร็ววงกลม แล้วเลขอะไร สถิติ สถิติเอาละผมต้องรีบบรีฟอันนี้แล้วจะได้ขึ้นสถิติแล้ว เปลี่ยนบทเลยครับ ไม่ได้ จะบ้าเหรอเดี๋ยวจะได้ขึ้นสถิติของคุณนะไปโรงเรียนนะฮะเราจำไม่ได้เหรอว่าเขาสอนอะไรว้าชิวไปไหมเนี่ยกลไกรู้เรื่องไหมฮะไม่รู้หมายถึงที่เรียนกับผมนี่ก็ไม่รู้เรื่องด้วย รู้นะครับ อ๋อโอเคงงเลย ได้โอเคก็ดีครับ จะได้แบบเอาคะแนนสอบดีๆมาฝากหน่อยนะเอาให้มันแบบได้เรื่องได้ราวนะ พรุ่งนี้ได้ผลสอบ โอ้ดี ใช่ เทอมที่แล้ว 4.00 เนี่ย จะถูก ไม่ใช่เทอมที่แล้วเทอมที่ผ่านมา 4.00 ใช่ไหม เปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ครับ เกลียดตัวเองจำไม่ได้ เพราะว่าอันดับ1อันดับ16ประมาณ60
พี่แบงค์เกรดเท่าไหร่ที่ผ่านมา รวมเลยเหรอ อืม 3.01 ไม่ได้วิชาอะไรครับ ไม่มีเธอไม่ใช่หรอ เลขพื้น เขาไม่รู้ ทำไมอ่ะเลขพื้นคะแนนแล้วไอ้เกรด 1 เฮ้ย ไม่นับแล้ว ทำไมเกรดหนึ่งนะผมเคยถามแล้วรอบหนึ่งผมจำได้ทำไมอ่ะมันไม่ตรงหรือมัน ก็เกรดสี่ ที่บอกแค่เหรอ ผมก็สอนไม่รู้เรื่อง ไม่แต่คุณก็เรียนกับผมไง 90ด้วย ก็ใช่ ก็ต้องได้ดิ แต่เขาสอบมันยาก มันน้อยมาก เขาแจกข้อสอบคืนไหม ไม่กูอยาก แล้วแบบมีหลุดมาไหมจดไว้อะไรอย่าง ได้ เงี้ย สุดชีวิตเลย อยากเห็น มันน้อยมาก อยากรู้เอาเทอมนี้เอา4แล้วแล้วเลขเสริมอะไร ก็เสริมได้3 เทอมนี้4ทั้งสองอันเลยเอามาฝากพี่หน่อย ชีวะกูเต็มโอเค เจอกันอีกทีวันศุกร์สวัสดีครับ เจอกันครับ โอ้โห